นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจารณสัมปันโนสุขโตโลกวิ
ทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ
อิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสานังพุทโธภะคะวะติอิติปิโสภะคะวะอะระหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริ
ริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติอิติปิโสภควาอรหังสัมมาสัมพุทโธวิชาจานะสัมปันโนสุขโตโลกวิทูอนุตตรปุริสัทธามัสสารถิสัทธาเทวมนุษย์สานังพุทโธภควาติขอให้มีความสุขความเจริญทุกท่านทุกคนเถิด